นอกจากนี้นะคะก่อนหน้านี้ที่ทางการยุโรปโดยเฉพาะผู้นำทางด้านของฝั่งยุโรปโดยเอมานูเอล แมครองฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าเรื่องของความช่วยเหลือที่จะช่วยเหลือไปที่ยูเครนเนี่ยโดยเฉพาะสมาชิกของนาโตเองก็จะควรจะต้องมีการส่งกองทหารเข้าไปที่ยูเครนแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยวันนี้ยูเครนไม่ได้ต้องการแค่กองกำลังของทหารเท่านั้นแต่ว่าต้องการเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ว่าจะเป็นการเรียกร้องให้พันธมิตรของชาติยุโรปได้มีการส่งอาวุธให้กับทางยูเครนแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้เนี่ยทางด้านของยุโรปเองโดยการนำของฝรั่งเศสนะคะจะยอมรับแล้วว่าการที่ไม่สามารถที่จะส่งมอบอาวุธให้กับทางยูเครนได้เนื่องจากว่ากำลังเผชิญการขาดแคลนส่วนประกอบแล้วก็วัตถุดิบหลายอย่างโดยเฉพาะดินปืนซึ่งดินปืนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระสุนปืนรวมไปถึงจรวดนะคะแล้วก็กระสุนปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรที่ยูเครนต้องการเป็นอย่างมากมีข้อมูลจากสถาบันเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็ความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสระบุแบบนี้วันนี้ทางยุโรปเองเนี่ยยังคงมีศักยภาพในการผลิตดินปืนได้น้อยนอกจากฝรั่งเศสก็ยังมีเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สวีเดนที่มีโรงงานผลิตดินปืนด้วยขณะที่ตีเยบรีแบรรองข้าหลวงด้านตลาดภายในของสหภาพยุโรประบุว่าการที่จะไปหาวัตถุดิบที่เอามาผลิตดินปืนอันนี้เป็นเรื่องของความท้าทายของฝั่งยุโรปมากเนื่องจากว่าหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญก็คือไนโตรเซลลูโลสที่เรียกว่าดินสำลีซึ่งจีนเป็นผู้ส่งออกรายสำคัญวันนี้ประเทศในสหภาพยุโรปนั้นก็มีไม่เพียงพอด้วยค่ะครับนั่นก็คือเป็นที่มาทำให้พวกเขาไม่สามารถส่งกระสุนปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรให้กับยูเครนได้ตามกำหนดที่บอกว่าจะส่งให้เนี่ย1 ล้านนัดภายในเดือนมีนาคมปีนี้แต่ว่าตอนนี้เพิ่งส่งได้แค่300,000 นัดนะครับเพราะว่าไม่มีดินปืนนี่กลายเป็นปัญหาใหญ่ของสหภาพยุโรปนะครับเขาบอกว่าดินปืนที่จะใช้ทำกระสุนปืนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผู้ส่งออกนั้นมาจากจีนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนเองก็ไม่ได้ส่งออกมาให้กับยุโรปนะครับในขณะที่สื่อมวลชนของรัสเซียเองนั้นได้มีการออกมาเผยแพร่คลิปสนทนานะครับเป็นคลิปลับคลิปเสียงระหว่างเจ้าหน้าที่ของเยอรมนีและก็เจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับซึ่งคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานั้นเนี่ยก็พบว่าเจ้าหน้าที่ของเยอรมนีนั้นเนี่ยได้มีการประชุมกับเจ้าหน้าที่ของยูเครนแล้วก็บอกว่าจะมีการจัดส่งขีปนาวุธทอรัสเนี่ยให้กับยูเครนและมีการวางแผนเนี่ยโจมตีสะพานแห่งหนึ่งในพื้นที่ของไครเมียนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมเยอรมนีนั้นระบุว่าสำนักงานต่อต้านข่าวกรองทหารของรัฐบาลกลางกำลังสืบสวนในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นคดีการดักฟังและมีความเป็นไปได้ว่าบันทึกการสนทนาดังกล่าวนั้นมีการนำไปตัดต่อแก้ไขในขณะที่โอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็กล่าวระหว่างการเดินทางเยือนกรุงโรมของอิตาลีนะครับเรียกการรั่วไหลของบทสนทนาครั้งนี้ว่าเป็นเรื่องจริงถือว่าร้ายแรงมากและบอกว่าเยอรมนีนั้นกำลังไขความกระจ่างด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งด้วยความเข้มข้นและด้วยความรวดเร็วทางด้านมาการิต้าไซมอนยานซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยครับของรัสเซียนั้นก็ได้บอกนะครับว่าเธอนั้นได้โพสต์คลิปเสียงบนเทเลแกรมซึ่งคลิปเสียงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่ามีความยาวเนี่ย38 นาทีแต่ว่ามีบางส่วนที่ถูกนำมาเผยแพร่เท่านั้นซึ่งมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์หารือถึงความเป็นไปได้ในการส่งมอบขีปนาวุธร่อนทอรัสแก่ยูเครนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยท่าทีของโอลาฟโชนั้นเนี่ยปฏิเสธมาโดยตลอดนะฮะว่าเยอรมนีนั้นจะไม่มีการจัดส่งขีปนาวุธทอรัสให้กับยูเครนเพราะว่าทอรัสนั้นเนี่ยมีพิสัยทำการเนี่ย500 กิโลเมตรสามารถยิงเข้าไปพื้นที่ของรัสเซียได้แต่ในคลิปเสียงนั้นบอกว่าจะจัดส่งให้และมีการวางแผนเนี่ยนะครับในการที่จะให้ยูเครนนั้นโจมตีสะพานแห่งหนึ่งของไครเมียด้วยซึ่งเชื่อมระหว่างรัสเซียกับแหลมไครเมียของยูเครนที่ถูกรัสเซียยึดครองเอาไว้นะครับในขณะที่สถานทูตรัสเซียในกรุงเบอร์ลินนั้นก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในการดำเนินการจัดการกับเรื่องนี้ขณะที่เซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเวลานี้เนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโปงตัวเองชัดๆของเยอรมนีว่าอยู่เบื้องหลังสถานการณ์ความขัดแย้งทางด้านโรเดริสกิสเวสเตอร์สมาชิกรัฐสภาเยอรมนีก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่ารายงานข่าวนี้ของสื่อมวลชนรัสเซียน่าจะเป็นความจริงแน่นอนว่ารัสเซียนั้นกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพึ่งพาการจารกรรมและการบ่อนทำลายอย่างหนักส่วนหนึ่งในสงครามลูกผสมก็คาดหมายได้เลยว่าพวกเขานั้นต้องแอบดักฟังและมีการเผยแพร่ข้อมูลรั่วไหลออกมาและบอกด้วยว่าเดี๋ยวมันจะมีมากกว่านี้สำหรับข้อมูลการดักฟังของรัสเซียที่มีต่อชาติต่างๆในยุโรปหรือว่านาโต้ครับ
สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นหนึ่งชาตินะคะที่มีการผลักดันถึงเรื่องของการส่งมอบอาวุธหรือแม้กระทั่งงบประมาณมาโดยตลอดล่าสุดนี้นะคะผู้นำฮังการีวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแผนที่จะเดินทางไปพบกับอดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็คือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็บอกว่าการที่จะไปพบกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยให้สงครามหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนยุติลงได้ยังบอกได้ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะแต่ว่าอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเขาก็เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะสามารถที่จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ยุติแล้วก็มีการเจรจาหารือกันมันง่ายมากสำหรับวิกเตอร์ออร์บานที่มองว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดต้องการที่จะฟื้นฟูสันติภาพอย่างจริงจังโดนัลด์ทรัมป์จะต้องกลับมาเพราะเขาจะทำให้เกิดความสันติภาพแล้วก็การเจรจาแต่ว่าการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์เงื่อนไขเบื้องต้นก็คือว่าจะช่วยให้ฝั่งยุโรปเองเนี่ยกลับคืนสู่สันติภาพได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดและก็วิกเตอร์ออร์บานยังบอกด้วยว่าถ้าวันนี้โดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนน่าจะจบไปได้บ้างแล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนหรือว่าทางด้านของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสวิกเตอร์ออร์บานมองว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีความเข้าใจเรื่องของความขัดแย้งเป็นอย่างดีโดยเฉพาะข้อตกลงอับราฮัมของทางการระหว่างสงครามของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่จะมีการผลักดันเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตของอิสราเอลให้กลับมาเป็นปกติถ้าไปดูความสัมพันธ์ระหว่างวิกเตอร์ออร์บานกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองคนนี้เป็นมิตรภาพกันมาอย่างยาวนานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองก็มักจะเอ่ยปากชื่นชมวิกเตอร์ออร์บานอยู่เสมอตั้งแต่สมัยช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งที่ฮังการีค่ะพบว่ารัสเซียเองได้มีการโจมตีเข้าไปที่โอเดสซาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อช่วงคืนวันที่ 2 มีนาคม 2567 ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบอกว่ามีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ 12 รายแล้วก็เป็นเด็กเนี่ย 5 รายวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าอยู่ในฝั่งของรัสเซียนั้นตั้งใจในการที่จะโจมตีพื้นที่ของพลเรือนแล้วก็ออกมาเรียกร้องเนี่ยนะครับให้ทางด้านชาติตะวันตกนั้นช่วยกันในการจัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับทางด้านยูเครนเพื่อที่จะรับมือกับฝั่งของรัสเซียนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น1 วันเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียนั้นก็ถูกโจมตีด้วยโดรนนะครับมีความพยายามถูกโจมตีด้วยโดรนจากฝั่งของยูเครนแล้วนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นที่มาที่รัสเซียนั้นมีการตอบโต้เข้ามาฝั่งของโอเดสซาถ้อยแถลงของเซเลนสกี้และผู้ว่าการแคว้นของโอเดสซานั้นระบุนะครับว่ามีเด็กเสียชีวิต5 คนในเหตุการณ์โจมตีดังกล่าวเป็นทารก2 รายอายุไม่ถึง1 ขวบนะครับนอกจากนั้นเองก็บอกว่ามีเรื่องของอพาร์ตเมนต์หลายหลังถูกทำลายด้วยนะครับซึ่งก็เกิดความเสียหายอย่างหนักในขณะที่โอเล็กคิปเปอร์ผู้ว่าการรัฐโอเดสซาระบุว่า2 พี่น้องอายุ10 และ 8 ขวบถูกพบโดยทีมกู้ภัยเช่นกันระหว่างขุดคุ้ยลงไปใต้เศษซากปรักหักพังนะครับในอีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ยบรรดาบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียก็รายงานนะครับว่ายูเครนเองก็ได้ส่งโดรนขนาดใหญ่เข้าโจมตีแหลมไครเมียที่ถูกรัสเซียเข้าผนวกเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศด้วยนอกจากนั้นรัสเซียยังบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะสอยโดรนยูเครนร่วม38 ลำที่ช่องเทเลแกรมรีบาร์นะครับซึ่งมีความใกล้ชิดกับกองทัพของรัสเซียระบุด้วยว่าโดรนลำหนึ่งนั้นโจมตีท่อลำเลียงคลังน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีครั้งนี้ด้วยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ